ปากไว้มาโคตรสวยเลยเขียนไม่ติดเลยมันฟังกันเลยเนี่ยแล้วมึงเกิดอะไรอ่ะแพงหัวนึงดองเล่เสียบางเล่เลยของกูมาเลยเราเรียนรามอินทรานั่งลงค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะต้องไปประชุมนะคะเดี๋ยวครูจะสั่งงานไว้ให้นักเรียนคัดไทยนะคะทุกคนเลยให้คัดไทยหน้า23 ถึง 26นะนักเรียนแล้วอยู่กันอย่าส่งเสียงดังนะคะแล้วคุณครูจะเดินมาตรวจงานนะคะค่ะเงียบๆนะคะมาหน้าห้องดูเพื่อนด้วยนะคะกูไปแล้วเว้ยกูไปแล้วแล้วนี่มาเก็บไหมมึงเอาเจ้ารถกูไปตามนี่ไงเฮ้ยปากกาไม่เป็นเดี๋ยวมึงเอาปากกากูไปไหมอ่ะมึงยังเอาเดี๋ยวมึงก็เลยเอาไอ้ลูกปากกากี่ละไม่รู้มาเดี๋ยวไอ้ปากกากี่ละปากกากี่ละปากกากี่ละนี่เราทำอะไรกันนี่เธอไปทำเขาทำไมอ่ะดาวุฒิเธอว่าเขาทำไมล่ะชาลิปก็เขาไปขโมยปากกาของตรงโต๊ะนะไม่ได้ขโมยเธอไม่ต้องมาเถียงเธอของเพื่อนไปจริงหรือเปล่าแล้วเธอรู้ได้ยังไงล่ะชาลิปก็ผมเองมันนั่งอยู่คนเดียวนี่แหละถ้ามันไม่เอาแล้วก็ยอมแล้วกันดาวุฒิเธอไปเอามาคืนเพื่อนเดี๋ยวนี้พวกเขามาทำผิดแล้วไม่ยอมรับเสียงใจบอกมาบอกว่าเราเป็นพี่น้องทุกเผ่าพันธุ์คือญาติปรองดองพี่น้องชายฝั่งอันดามันมุสลิมลูโมละโวยมอแกนมอแกลนพลัดถิ่นไทยทั้งนั้นจับมือสานใจให้มันไม่หวาดหวั่นพ้องภัยนานาคือชุมชนคือคนเป็นหนึ่งไม่โดดเดี่ยวธรรมชาติรั